สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องผู้บ่าวสุดซ่ากับอิหร่าขาซิ่งทางช่อง3เมื่อหนุ่มสาวของสองหมู่บ้านคู่แค้นซึ่งเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อกำลังสร้างตัวให้ทุกคนยอมรับต้องมาเปิดศึกกันอีกครั้งผลกลับตาลปัดจากคู่กัดกลายเป็นคู่จิ้นจนเข้าทางยายที่ยอมให้ทั้งคู่เป็นคู่รักกันมารอเพื่อไปช่วยกันค้นหาเหตุแห่งความขัดแย้งของสองหมู่บ้านที่เป็นปริศนาดำมืดมาช้านานละครแนวคอมเมดี้ผลงานของผู้จัดอาร์ตพลังธรรมกล่อมทองสุขจากค่ายรักละครนำแสดงโดยสมิธ ภาคสวีทมารับบทเป็นบักแซบหนุ่มทะเลนรักในเสียงดนตรีชอบร้องเพลงดีดกีตาร์ดีดพินประกบคู่กับนางเอกสาวดาวรุ่งเดนิส เจลิชารับบทเป็นอีแหลมสาวห้าวหญิงปักจัดสายโจะเต้นเก่งรวมด้วยทำนักแสดงมากฝีมืออาทิเต้ชยพัฒน์ลิซ่าอลิซายูโดธรรมทัศน์ผักไผ่ปารินาโยงเชิญยิ้มอาปูมนตรีแม่ป่องคิมแขตุกดวงตาเล็กสมชายรองเขามูลคดีลูกน้ำพาเมล่าและฝนธนสุนทรผู้บ่าวสุดซ่ากับอิหร่าขาซิ่งเป็นเรื่องราวแนวหมู่บ้านจางปางและหมู่บ้านจงโปงสองหมู่บ้านใหญ่ซึ่งมีป่ารกผ่ากลางที่เป็นอริกันมานานนับ10 ปีผู้คนของทั้งสองหมู่บ้านไม่ถูกกันตั้งแต่เด็กยันชราหลายรุ่นถูกสั่งสอนว่าไม่ให้คบหาไม่ให้พึ่งพาและไม่ให้มีความสัมพันธ์ต่อกันจึงมีเรื่องขัดแย้งกันมาโดยตลอดแม้จะไม่ถึงกับฆ่าฟันกันแบบเอาเป็นเอาตายแต่ในระดับผู้นำสูงสุดของหมู่บ้านก็เป็นอริกันแบบเต็มตัวหมู่บ้านจางปางมีผู้ใหญ่บ้านตลอดการคือพ่อส้วนผู้เป็นเจ้าของสัมปทานเดินรถ2 แถวส่วนสิ้นสายสีฟ้าที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ขณะที่พ่อหลอยผู้ใหญ่บ้านจงโปงก็เป็นเจ้าของบริษัทเดินรถ2 แถวหลอยแลนด์สายสีแดง2 แถวทั้ง2 สายรับส่งผู้คนทั่วอำเภอทับเส้นทางการแข่งขันกันอยู่เดือดมาตลอดด้วยสารพัดวิธีจนชาวบ้านบางส่วนเอื้อมระอาไม่อยากจะใช้บริการกลัวจะโดนลูกหลงบวกกับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่วันที่ผู้คนเริ่มเดินทางด้วยรถส่วนตัวมากขึ้นรายได้ของธุรกิจ2 แถวของทั้ง2 หมู่บ้านก็ยิ่งตกลงเข้าไปอีกจนบางวันรายได้ไม่พอค่าน้ำมันแต่ด้วยธุรกิจที่ชำนาญที่สุดโดยเฉพาะเรื่องศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้ทั้ง2 บริษัทจึงต้องกัดฟันทำต่อแม้จะต้องลดจำนวนรถจำนวนคนลงก็ตามพ่อหลอยมีภรรยาคือเจโซเฟียเจ้าแม่เงินกู้มีลูกสาว2 คนคือครูสาลี่และแหลมแล้วก็ถึงเวลาที่แหลมผู้เป็นน้องคนเล็กต้องรับหน้าที่เป็นผู้จัดการบริษัทรถ2 แถวของพ่อแต่งานที่เธอรักคือการไลฟ์สดขายของออนไลน์ทั้งเสื้อผ้าและขนมที่รับมาขายจากเพื่อนสนิทอย่างแกงเปิดและข้าวเบือและมีรายได้จากการขายของพอเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวทั้ง3 คนโดยมียาลิซ่าอดีตนางรำเป็นที่ปรึกษาด้านพ่อส้วนแต่งงานกับแอนลูกสาวของเยสอยมีลูกชายคนเดียวคือบักแซบซึ่งเป็นคู่กัดกับแหลมมาตั้งแต่เด็กเพิ่งเรียนจบมาจากกรุงเทพพ่อส้วนก็ให้แซบมาดูแลกิจการรถ2 แถวต่อทันทีแม้ตัวแซบเองจะมีความฝันที่อยากจะเปิดร้านอาหารอีสานแบบโอมากาเสะเป็นธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเกิดแต่แซบก็จำใจต้องหยุดความฝันของตัวเองไว้ก่อนเพื่อช่วยธุรกิจของพ่อแม้สิ่งที่ทั้งสองเหมือนกันก็คือการมีความฝันของตัวเองแบบคนเจนใหม่รักอิสระไม่อยากทำงานแบบกงสีเหมือนที่ผู้ใหญ่บ้านทั้ง2เคี่ยวเข็นอยากสร้างรายได้จากธุรกิจที่ตัวเองคิดขึ้นก็ตามแซบกลับมาอยู่บ้านก็ช่วยพัฒนาบริษัทเดินรถคิดโปรโมชั่นแปลกใหม่พอแหลมรู้ว่าบักแซบกลับมาบริหารจนแย่งลูกค้าไปก็โกรธพักงานออนไลน์แล้วหันมาทำการตลาดแย่งลูกค้ากลับมาอย่างเต็มตัวทั้ง2ฟาดฟันกันด้านการตลาดแบบครีเอทพิสดารจนถึงขั้นจัดงานเปิดตัวรถ2 แถวโฉมใหม่ประชันกัน2 ผู้บริหารรุ่นใหม่ขึ้นเวทีปะทะคารมกันอย่างเผ็ดร้อนจนสุดท้ายก็ยกพวกตีกันตั้งแต่ผู้บริหารยันคนขับรถจนงานพังเละกลายเป็นคลิปดังในโลกโซเชียลทั้ง2 หมู่บ้านยังมีส่วนรวมความศรัทธานั่นก็คือป่าสวาทนายกอบต.ซึ่งเป็นที่รักของคนทั้ง2 หมู่บ้านจากการผันงบมาพัฒนาให้เจริญเท่าเทียมกันชาวบ้านที่ไม่ถูกกันจาก2 หมู่บ้านจึงสามารถมารวมตัวกันได้ในเฉพาะงานบุญที่ป่าสวาทจัดเท่านั้นป่าสวาทเป็นม่ายเมียตายอยู่กับลูกทั้ง2 คนคือโอบนิธิและไอระดาโดยหมายมั่นจะให้ทั้งคู่ได้แต่งงานกับแซบและแหลมในอนาคตซึ่งผู้ใหญ่บ้านทั้ง2ก็เห็นด้วย
ยกเว้นยายของทั้งสองฝ่ายที่รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลในตัวของป่าสวัสดิ์มาตลอดแต่ก็ไม่กล้าพูดกับใครแม้ยายสอยและยายลิซ่าจะเป็นคู่กัดกันมาตั้งแต่สาวๆแต่ทั้งคู่ก็ไม่เห็นด้วยกับความบาดหมางกันของคนสองหมู่บ้านยิ่งเด็กรุ่นใหม่ๆก็ยิ่งขัดแย้งกันรุนแรงขึ้นสองยายยังจำได้ดีว่าในอดีตทั้งสองหมู่บ้านไม่ได้ขัดแย้งกันเช่นนี้จนวันหนึ่งที่เกิดเหตุบาดหมางกันเรื่องที่ดินรกร้างป่าใหญ่ที่ตัดผ่านสองหมู่บ้านที่ต่างแย่งกันเป็นกรรมสิทธิ์หลังจากนั้นคนทั้งสองฝั่งก็บาดหมางกันมาโดยตลอดสองยายยังมีความหวังที่จะเห็นภาพเก่าๆที่สองหมู่บ้านไปมาหาสู่กันกลับมาอีกครั้งยายสอยและยายลิซ่าเห็นว่ารุ่นหลานของตัวเองแข่งกันอย่างเมามันทะเลาะกันทั้งในตลาดและผ่านโซเชียลบ่อยๆก็เกิดไอเดียบันเจิดขึ้นมาตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์สองยายเห็นเคมีที่เข้ากันของทั้งสองที่แม้จะกัดกันแต่กลับดูน่ารักเติมเต็มให้แก่กันได้ดีบวกกับไม่อยากให้หลานๆต้องนอนกับลูกๆของป่าสวัสดิ์และเห็นเคมีของแซบและแหลมที่น่าจะรักกันได้จึงเกิดความคิดที่จะจับคู่ให้ทั้งสองซึ่งอาจจะมีผลพลอยได้ไปจนถึงการเป็นสื่อรักเชื่อมความสัมพันธ์ของคนสองหมู่บ้านให้กลับมาคืนดีกันได้แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเพราะสร้างความไม่พอใจกับคนทั้งสองหมู่บ้านโดยเฉพาะอมนิธิและไอระดาทั้งคู่จึงทำทุกวิถีทางให้แซบกับแหลมเลิกคบกันภายใต้ความขัดแย้งและอุปสรรคจะทำให้ความรักของแซบและแหลมเป็นไปได้หรือไม่ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องผู้บ่าวสุดซ่ากับอิหร่าขาซิ่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3ออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ 10 มิถุนายนค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KDS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามแล้วชมกันได้เลย